วัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆและเชื่อว่าใกล้ตัวหลายๆคนเลยครับลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเรามีที่นาเปล่าๆอยู่สัก5 ไร่แล้วอยากจะทำให้มันเกิดมูลค่าสูงสุดโดยที่เราไม่ได้มีเงินถังไปลงทุนตูมเดียวเราจะทำยังไงได้บ้างวันนี้เราจะมาอธิบายและแกะรอยข้อมูลกันครับว่าการเปลี่ยนกรอบความคิดจากการทำเกษตรแบบเดิมๆไปสู่การสร้างสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินที่มีชีวิตเนี่ยมันทำยังไงให้ยั่งยืนจริงๆแบบไม่ขายฝันครับก่อนอื่นเลยมีคำถามหนึ่งที่อยากชวนให้ลองคิดตามกันดูครับคือถ้าเรามีที่ดิน5 ไร่การทำนาปลูกข้าวอย่างเดียวตามความคุ้นเคยมันก็ฟังดูง่ายดีใช่ไหมครับแต่คำถามคือเราอยากให้ที่นาผืนนี้สร้างรายได้ให้เราแค่ปีละครั้งหรือเราอยากจะวางระบบให้ผืนดินเนี้ยสามารถผลิตอาหารและสร้างรายได้หมุนเวียนเลี้ยงดูเราได้ตลอดทั้งปีเนี่ยแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆเลยแหละครับสำหรับหัวข้อที่เราจะมาไล่เรียงกันในวันนี้ก็จะมีตั้งแต่เรื่องปัญหาของนาข้าวแบบเดิมๆการจัดสรรพื้นที่5 ไร่ข้อดีและข้อควรระวังแผนการลงมือทำจริงการเปรียบเทียบข้อแตกต่างและปิดท้ายด้วยบทสรุปสู่ความยั่งยืนครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยปัญหาของนาข้าวเดิมทำไมการทำนาอย่างเดียวถึงกลายเป็นเรื่องเสี่ยงในยุคนี้คือสมัยก่อนเนี่ยผืนนาถูกใช้ปลูกข้าวเป็นหลักใช่ไหมครับแต่วันนี้สภาพอากาศกับเศรษฐกิจมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับจากข้อมูลชี้ชัดเลยว่าปัญหาหลักของการทำนาแบบเดิมคือความไม่แน่นอนครับทุกอย่างแทบจะต้องฝากไว้กับฟ้าฝนปีไหนแล้งหรือน้ำท่วมผลผลิตก็หายวับไปกับตาเลยในขณะที่ต้นทุนไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่าไถค่าเกี่ยวกลับแพงขึ้นทุกปีนำซ้ำราคาข้าวในตลาดยังขึ้นลงอีกการที่เราทุ่มเทแรงกายและเงินทุนทั้งหมดไปกับการเก็บเกี่ยวแค่รอบเดียวมันเลยเสี่ยงมากๆและมักจะจบลงที่การเป็นหนี้ครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่การทำเกษตรผสมผสานถึงกลายมาเป็นทางรอดไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไปทีนี้เข้าสู่ส่วนที่2ครับแล้วเราจะจัดสรรพื้นที่5 ไร่ยังไงเพื่อเปลี่ยนที่นาให้เป็นระบบนิเวศจำลองแนวคิดนี้จริงๆดัดแปลงมาจากพวกโคกหนองนาโมเดลและเกษตรทฤษฎีใหม่ครับอารมณ์เหมือนเราจัดพอร์ตการลงทุนเลยโดยพื้นที่5 ไร่นี้เราแบ่งแบบนี้ครับ2 ไร่หรือประมาณ 40% เอาไว้ทำนาข้าวอินทรีย์ครับไว้กินเองด้วยแบ่งขายด้วยแบ่งอีก1 ไร่มาปลูกพืชระยะสั้นหลังนาพวกถั่วเขียวหรือฟักทองเพื่อให้มีเงินสดหมุนเวียนเข้ามาเร็วๆอีก1 ไร่ปลูกไม้ยืนต้นไม้ผลหรือไผ่ครับอันนี้เป็นเหมือนบำนาญชีวิตระยะยาวเลยส่วนที่เหลือก็แบ่งอย่างละ 0.5 ไร่ไปทำบ่อน้ำกักเก็บความชุ่มชื้นและเป็นพื้นที่สำหรับทำปุ๋ยหมักโรงเรือนเล็กๆหรือเลี้ยงสัตว์ครับเห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันจะเกื้อกูลกันหมดเลยมาถึงส่วนที่3ครับเรามาดูข้อดีและข้อควรระวังกันบ้างของมองแบบตามความเป็นจริงไม่ขายฝันนะครับข้อดีที่เห็นผลทันตาที่สุดเลยก็คือการลดรายจ่ายครับเพราะเรามีอาหารปลอดภัยอยู่ในพื้นที่ตัวเองจะกินอะไรก็เดินไปเก็บเอานอกจากนี้การที่เราปลูกพืชหลายแบบมันจะสร้างรายได้แบบขั้นบันไดครับคือเราจะมีรายได้แบบรายวันจากไข่หรือผักสวนครัวรายเดือนจากพืชอายุสั้นและรายปีจากไม้ผลหรือไม้ป่าเศรษฐกิจแถมระบบนิเวศที่หลากหลายยังช่วยบำรุงดินตามธรรมชาติด้วยและที่สำคัญสุดๆคือมันกระจายความเสี่ยงครับพืชตัวนี้ราคาตกก็ยังมีตัวอื่นมาทดแทนไม่เจ็บหนักครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมต้องบอกตรงๆแบบนี้ครับข้อมูลจากเอกสารอ้างอิงที่เรารวบรวมมาเนี่ยแม้จะครอบคลุมในเชิงวิชาการแต่มันยังขาดข้อมูลเชิงลึกเฉพาะพื้นที่อยู่ครับเช่นราคาการรับซื้อจริงๆในชุมชนตอนนั้นเป็นยังไงสภาพดินแต่ละที่เปรี้ยวหรือเค็มแค่ไหนปริมาณน้ำใต้ดินมีพอไหมแล้วค่าแรงในจังหวัดนั้นๆอยู่ที่เท่าไหร่ข้อมูลพวกนี้คือการบ้านชิ้นสำคัญเลยนะครับที่ผู้ริเริ่มจะต้องลงไปสำรวจด้วยตัวเองก่อนจะตัดสินใจลงทุนทำอะไรลงไปและนี่คือข้อควรระวังที่หลายคนมักจะมองข้ามไปครับคือที่นาเดิมเนี่ยมันมักจะเป็นที่ลุ่มต่ำใช่ไหมครับถ้าเราจะปลูกไม้ผลที่ไม่ชอบน้ำขังเราก็ต้องยกร่องหรือทำโคกซึ่งตรงนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วการขุดบ่อน้ำใหญ่ๆตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยอาจจะทำให้ทุนจมได้ง่ายๆส่วนพืชผักระยะสั้นแม้จะได้เงินไวแต่แลกมากับความเหนื่อยครับใช้แรงงานเยอะมากการเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนกันมันผูกมาถ้าเราต้องมีเวลาดูแลเขาทุกวันและข้อนี้สำคัญมากครับอย่าเพิ่งรีบลงทุนปลูกพืชตามกระแสถ้าเรายังไม่รู้ว่าตลาดรับซื้อของเราอยู่ที่ไหนครับไปต่อกันที่ส่วนที่4ครับแผนการลงมือทำจริงเริ่มต้นยังไงให้ใช้ทุนน้อยที่สุดสำหรับคนที่มีทุนจำกัดการเริ่มทีละก้าวคือหัวใจสำคัญเลยครับเราแบ่งแผนเป็น3ระยะง่ายๆแบบนี้ครับระยะแรก 0-6 เดือนเริ่มจากสำรวจดินน้ำทำปุ๋ยหมักบำรุงดินก่อนแล้วลองปลูกพืชหลังนาที่ใช้น้ำน้อยๆเพื่อให้มีทุนหมุนเวียนพอดินเริ่มดีเข้าสู่ระยะที่2ช่วง6 เดือนถึง2 ปีเราค่อยเริ่มปลูกกล้วยไผ่ไม้ผลขุดร่องน้ำเล็กๆแล้วก็ทดลองเลี้ยงสัตว์เล็กๆดูครับพอผ่านไปถึงระยะที่3ตั้งแต่ปีที่2ถึง5
ตอนนี้ผืนดินเราจะเริ่มอยู่ตัวแล้วครับเราก็สามารถขยายพืชตัวที่ทำรายได้หลักปลูกไม้ป่าระยะยาวหรืออาจจะต่อยอดสร้างแบรนด์สินค้าเกษตรปลอดภัยของตัวเองได้เลยครับแล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าแผนนี้มันทำได้จริงไม่ได้มีแค่ในกระดาษดูภาพนี้ครับนี่คือกรณีศึกษาจากสถานที่จริงเลยศูนย์เรียนรู้ของแม่บางอ่อนที่จังหวัดสกลนครครับจากที่นาเชิงเดี่ยวที่เคยมีปัญหาต้นทุนสูงเขาเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่เกษตรผสมผสานขุดร่องน้ำปลูกพืชหลากหลายเลี้ยงกบร่วมกับปลาดุกจนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศแถมยังสร้างรายได้หมุนเวียนหลักล้านบาทต่อปีได้จริงๆจากที่ดินแค่5 ไร่เท่านั้นเองครับสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับทีนี้มาถึงส่วนที่5ครับเรามาดูบทสรุปเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยระหว่างทำนาเดี่ยวกับสวนผสมลองดูฝั่งซ้ายนะครับการทำนาอย่างเดียวจุดเด่นคือมันง่ายครับเราคุ้นเคยทำเป็นรอบๆไปแต่จุดอ่อนคือความเสี่ยงทางการเงินสูงลิ่วเลยต้องลุ้นกับตลาดและฟ้าฝนแบบ 100% มาดูฝั่งขวากันบ้างเกษตรผสมผสานอันนี้ยอมรับกันตรงๆว่าช่วง 1-2 ปีแรกเนี่ยเหนื่อยมากครับต้องใช้แรงและการวางแผนเยอะสุดๆแต่ผลลัพธ์ระยะยาวคือความเสี่ยงลดลงควบภาพเลยครับเราจะมีแหล่งรายได้หลายทางและมีความมั่นคงทางอาหารที่ยั่งยืนกว่ากันเยอะเลยครับจากข้อมูลที่อธิบายมาทั้งหมดมีประโยคนึงที่ผมอยากจะเน้นย้ำเลยครับคือแนวทางนี้ไม่ใช่ทางรวยเร็วนะครับแต่มันคือทางอยู่รอดเป็นการค่อยๆสะสมความมั่งคั่งผ่านธรรมชาติเพื่อให้ที่ดิน5 ไร่ของเราค่อยๆเปลี่ยนจากพื้นที่เสี่ยงกลายมาเป็นทรัพย์สินที่มีชีวิตที่พร้อมจะเลี้ยงดูเราไปตลอดครับเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับกับบทสรุปสู่ความยั่งยืนสรุปให้จำกันง่ายๆเลยนะครับที่นา5 ไร่ถ้าปลูกพืชอย่างเดียวมันคือความเสี่ยงครับแต่ถ้าเรามีการวางระบบที่ดีมีแหล่งน้ำมีพื้นที่ปลูกข้าวไว้กินมีพืชอายุสั้นไว้หมุนเวียนเงินและมีไม้ยืนต้นระยะยาวที่ดินผืนนี้จะไม่ใช่แค่ที่ดินที่ต้องรอคอยแต่ฝนตกอีกต่อไปครับแต่มันจะเป็นระบบนิเวศจำลองที่สามารถดูแลและเลี้ยงดูเราได้อย่างยั่งยืนจริงๆครับก่อนที่เราจะจบการอธิบายในวันนี้ผมมีคำถามอยากชวนมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันครับถ้าคุณมีที่นาเปล่า5 ไร่สิ่งแรกที่คุณจะลงมือทำคืออะไรครับจะขุดบ่อก่อนปลูกข้าวก่อนปลูกไม้ผลหรือว่าจะเริ่มจากพืชหลังนาก่อนดีใครที่เคยมีประสบการณ์ลงมือทำจริงๆแล้วเจอปัญหาหรือสำเร็จยังไงบ้างเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับข้อมูลของทุกคนจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ